มีไม่ต่ำกว่า3คนในวันเดียวกันแล้วพัมกี้ก็ลุกขึ้นแล้วกอลัมน์ใส่ทั้ง3คนแปรงจนเหงือกโลดอ่ะแปรงฟันกับชั่วโมงอ่ะกินตรงบอลส์เขาไหมพอบอลปุ๊บลามไปเมืองหลวงเลยโอซาก้าHello and welcome to I Can Teach โอ้ยโอ้ยยินดีต้อนรับพี่พัมกินค่ะสวัสดีค่ะพี่นิชาสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะดีใจมากเลยได้มาแล้วขอบคุณค่ะที่มาเราถามคำถามแบบซอฟๆบอกรายการเป็นรายการน่ารักเคยดูอยู่แล้วดูฟิลแบบน่ารักมากก่อนนอนเขาก็ดูแบบเหมือนห้องเชื่อไม่เหมือนนิยายซาก้าหรือเปล่าน่ารักมากเลยรายการแบ๊วๆมาอยากถามเขาถามแบ๊วเขาถามก่อนคำแรกอะไปไหนมาไปออก Star Wars มันเป็นนางเอก Star Wars อีกเรื่องหนึ่งนะคะเป็น Star Wars คำถามแรกคือคุณมีเซ็กกับใครล่าสุดเมื่อไหร่เป็นคนต่างชาติวันที่30 ธันวาที่ผ่านมาเป็นประเพณีของนี่คือประเพณีกลุ่มเนี่ยทุกครั้งที่มีปีใหม่พวกเราจะไปกันที่เชียงใหม่แล้วเนี่ยก็จะเตรียมเงินไปเลยอุ้ยใช้คำว่าเตรียมเงินได้ไหมเดี๋ยวเขาหาว่าซื้อนั่นแหละคือซื้อบริการมาเลยว่าตั้งใจว่าต้องมีเซ็กแล้ววันนี้วันที่30ของทุกเดือนธันวาจะต้องมีเซ็กมีไม่ต่ำกว่า3คนในวันเดียวกันไม่ใช่ในวันเดียวกันในชั่วโมงเดียวกันพร้อมกันแต่เราไม่ได้ให้สอดใส่นะเราใช้ตำแจ่วหรือกอลัมน์ภาษากระเทยเรียกกอลัมน์คือกระจูเราเวลามันถอกออกมามันเหมือนอีตัวกอลัมน์ที่เปียกน้ำเหมือนไหมหัวกอลัมน์ก็เหมือนอยู่นะเหมือนกอลัมน์ที่ไม่มีแขนเราก็เรียกว่ากอลัมน์เราก็เลยให้ผู้ชาย3คนมายืนแล้วกอลัมน์ใส่เราแต่หลังจากเสร็จภารกิจทั้ง3คนเนี้ยพวกเขา3คนต้องคุกเข่านะแล้วพัมกี้ก็ลุกขึ้นแล้วกอลัมน์ใส่ทั้ง3คนคือเมื่อก่อนเป็นคนสวยเดี๋ยวขึ้นภาพเลยปึ้งคนตาโตแป๊บไม่ศึกษาเลยไม่ศึกษาเลยนี่นะคะคุณพัมกินใช่คือเมื่อก่อนเนี่ยเราก็ใช้หน้าตาในการหาความรักแต่พอมีก็สวยแล้วนี่ใช่ก็สวยก็ได้แล้วแต่พอรู้สึกว่าพอมีความรักไปสักพักนึงอ่ะมันน่าเบื่อนี่ก็เลยแบบไม่ชอบให้เพื่อนมีแฟนเพื่อนก็ไม่มีเพื่อนมีแต่ไปชอบแบบสมมติติชามีแฟนติชาเป็นเพื่อนนี่ใช่ปะติชามีแฟนเราก็บอกแฟนเธอไม่ดีนะแต่ว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดก็ไม่ชอบเพื่อนมีแฟนไม่ชอบเห็นคนมีความรักเราอยากมีแมวจริงความรักไม่อยากมีแล้วคือเรามีจนแบบจุกแล้วอะจุกคือแบบแปลว่าเคยมีความรักที่เจ็บปวดจริงๆก็รู้สึกว่าไม่ชอบอะรู้สึกเมื่อก่อนอยากเป็นผู้หญิงมั้งก็เลยแบบอยากมีแฟนเป็นผู้ชายอยู่กินกันอะไรเงี้ยแล้วก็ได้อยู่อย่างนั้นจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าเบื่อไม่ลดเลยแล้วเบื่อของเธอที่นานไหมนานนะช่วงประมาณปี2ปี3มหาลัยเบื่อถึงขั้นว่าแฟนทำกิจกรรมที่มหาลัยใช่ปะเพื่อมันจะมีกิจกรรมการแสดงกิจกรรมทำพร็อพแฟนอยู่ทำพร็อพระหว่างที่เราอยู่การแสดงเราไม่ได้ไปทำพร็อพเรานอนอยู่ห้องเราก็ทักหาเพื่อนของแฟนที่อยู่ทำพร็อพอะมากอลัมน์กันที่ห้องแฟนรู้ไหมรู้แฟนโอเคไหมไม่โอเคก็เลิกแต่เราไม่ทำให้เขารู้คือเราจะไม่ทำมาทับที่เขาคือไม่ได้ชวนขึ้นห้องเราไปทำกันตรงลานจอดรถหอพักเลิศปะก็ได้ข่าวว่าเคยมีอะไรกับเพื่อนถูกยังไงเพื่อนในโรงเรียนและโรงเรียนไหนเวลาไหนก็เที่ยงพักผ่อนคือจะเล่าให้ฟังก่อนท้าความนี้คือเป็นโรงเรียนช่างแล้วโรงเรียนเนี้ยก็ไม่มีกระเทยเราเป็นกระเทยคนเดียวในโรงเรียนแล้วตอนนั้นรู้สึกตอนแรก1 ใน 100เธอคือดวงดาวที่คอยก็ทีนี้ก็เป็นเพื่อนกับผู้ชายทีนี้ก็เละไปกันใหญ่เลยก็กลายเป็นกระเทยเต็มตัวตอนไปเรียนช่างหนูขอถามได้ไหมได้ว่าเด็กช่างเนี่ยเขาเอาอย่างไงไม่ได้สอดใส่แค่แฟนคนเดียวแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลที่กินมาเลี่ยไล่ปลายทางอมอย่างเดียวนี่ชอบอมมากเลยเหรอชอบอมแล้วอมแบบอมในเวลาไหนบ้างได้หมดเลยเวลาเรียนบางทีก็มันจะเริ่มจากการนี้คือแอบดูดบุหรี่เวลาดูดบุหรี่ในโรงเรียนต้องไปดูดในห้องน้ำเราชอบพวกไหนเราก็ไปดูดบุหรี่กันเขารู้ไหมเขารู้ครั้งแรกที่รู้สึกว่าอุ๊ยอันนี้เลิศอ่ะคือไปกับเพื่อนคนนี้แหละแล้วเข้าไปในห้องน้ำเราดูดเขาดูดพอเขาดูเขาก็เอามือจับบ่าเขาแล้วก็กดเราลงเราก็รู้ละก็เริ่มได้เลยเราก็อุ้ยสกอลัมน์เลยอร่อยแปลว่าหลังจากคนนั้นน่ะมีอีกเราทำแบบบ่อยแค่ไหนอยากรู้เดือนละครั้งไม่เดือนละ10 ครั้งได้เรื่อยๆเพลินๆตั้งแต่พี่ปี2พี่ปี3ตอนนั้นอยู่ปี1ก็เริ่มเลยตั้งแต่ปี1เลยเธ
ธอเปิดร้านเหรอ เหมือนจะเปิดร้านทุกเที่ยง คือจะรีบไปกินข้าวเลยนะรีบไปกินข้าวรีบกินข้าวเสร็จไปห้องสมุดจะนัดเจอกันที่ห้องสมุดเลิศปะ มันมากกว่ากินข้าวอ่ะขนาดกินข้าวกับเพื่อนยังไม่ได้กินบ่อยขนาดนี้เลย คือกินได้เลยแล้วก็สามารถอมเราชอบอมมากมันอร่อยอ่ะมันอร่ แล้ว อย เราอมมีเทคนิคอะไรอ่ะชอบแบบเน้นตรงไหนบ้างฉันได้รู้ไงเผื่ออะไรฉันไม่รู้ นี่ตรงนี้ไอ้ช่วงที่มันเป็นรอยยิ้มอ่ะชอบเอาลิ้นเลียจนมันเสร็จอ่ะ กินตรงบอลเขาไหม บอลไม่ บอลไม่เหรอ ไม่เลยไม่ลง ไม่ลง จนมาโตอ่ะถึงจะลงบอลปุ๊บลามไปเมืองหลวงเลยโอซาก้า พอมาเจอเพื่อนแกงฮิหวีดีกว่า ก็เริ่มลามรู้สึกว่าลามได้นี่พอลามได้ทีนี้จากอมปุ๊บชอบเรียนเลยคันนี้ อย่าเพิ่งข้ามไปตรงนั้นย้อนกลับมาที่ตรงนี้ก่อนยังไม่จบนะ คือระหว่างนั้นอ่ะเราก็อมเบี้ยบ้ายรายทางคือใครหล่อในรุ่นเราอ่ะเราเก็บหมดเลย แล้วอยากรู้คน แต่ ใหม่ ว่า จะมายังไงแล้วคนใหม่ มาได้เลย มันจะมีอยู่คนนึง มันหล่อมาก พ่อมันเป็นญี่ปุ่น ลูกครึ่งญี่ปุ่น แล้วมันก็อยู่ค่ายอาสากับเรา แล้วเราก็พยายามแตะอ่างมันตลอดให้มันรู้ว่าเราจะกินมันแน่ แต่มันก็แบบไม่ชอบกดเธอไม่ชอบกดเธอจนกระทั่งไปค่ายปัดฉิม พอเราเตรียมงานให้รุ่นพี่เสร็จปุ๊บเราก็นอน ทีนี้เราก็ทำไงดีวะ ชวนไปแปรงฟัน กะว่านี่แหละ แปรงฟันได้แน่ แปรงจนเหงือกโลดอ่ะ แปรงฟันกับชั่วโมงอ่ะ แล้วก็ยืนแปรงเริ่มละฉันว่าสัก15 นาทีถ้ามันบ้วนปากปุ๊บแล้วมันก็แบบเดินเข้าห้องน้ำเราจะไป แต่ไม่ทั้งคู่ก็อยู่กันอย่างเงี้ย คือกูแปรงฟันไปเลย1 ชั่วโมงไงอีนั่นก็ยังแบบมองนะเราก็มองหน้าขยักหน้าชวนคุยแปรงจนแบบบีบยาเพิ่มอ่ะก็ไม่เอาสักทีก็เลยบ้วนปากไปนอน แต่ว่าที่นอนเลือกนอนกับเขาก็ได้กันวันนั้นมาเริ่มจากการที่เราปล่อยให้เขาหลับแป๊บนึงเราเอามือไปทัชก่อนทีนี้พอทัชปุ๊บเอาเขาสู้อ่ะจับปุ๊บทีนี้เราลงเลยพอแตกเอ้าทำไงดีล่ะบ้วนก็ไม่ได้ทะลุไปโป๊ะแน่ก็กินเลยอร่อยมาก พี่พูดไม่ได้เขาพูดนะพี่บอกอร่อยมากเหมือนกับฟีลลิ่งแบบต้องไปลองกิน จริงๆอร่อย มันคือฟีลแบบเหมือนกับขายของอ่ะ ใช่ แต่มันจะมีเรื่องพีควันจบ ทีเนี้ยเราต้องไปปัดฉิมเองละคือโจทย์เราไม่ได้มีคนเดียว มีคนที่เป็นแฟนคนหนึ่งกับมีไอคนที่ชอบแอบอมตามค่าย แล้วก็มีเพื่อนของแฟนอีกคนหนึ่งแล้วก็มีอีกคนหนึ่งมี4 คน ซึ่งอันนี้มันคือโรงเรียนช่างอยู่ไหม ใช่ ทีเนี้ยมันต้องไปด้วยกันหมด มันจะมีเวลาเข้าค่ายมันจะมีช่วงให้ซ้อมการแสดง เราก็เริ่มจากไอ้เพื่อนแฟนก่อนอีตีเข้าไปในห้องน้ำก่อนอมแมตช์แรก ก็อมตอนนี้เสร็จออกมาแสดงระหว่างแสดงเราแสดงเสร็จปุ๊บระหว่างที่ทีมอื่นแสดงอยู่ เราก็พาอีกคนไปอม ทั้งหมดวันนั้นเราก็เก็บหมดเลย เธอเคยกินทอมแล้ว ใช่ ยังไงเล่ามา ตอนเรียนปี 1เข้าตอนนี้เข้ามามหาลัยแล้วนะ เพื่อนสวย เราไม่ได้สวยมาก แต่ก็ถือว่าสวยอยู่ในยุคนั้น แล้วเราชอบอีฝ้ายมากคือแบบ ชอบเพราะอะไรรู้ปะไปร้านเหล้าด้วยกันเมื่อก่อน แล้วได้ดูดปากกับอีฝ้ายมาพอเมาพอดูดปากเท่านั้นแหละชอบทอมเลยอันนั้นคือครั้งแรกก็เลยทีนี้มุ่งมั่นชอบจีบอีฝ้ายจะเอาให้ได้อีฝ้ายไปชอบเพื่อนอีกคนหนึ่งชื่อชีเบียโกรธอีฝ้ายมาปีนึงแล้วทุกวันนี้ก็ยังชอบทอมอยู่ทอมที่ชอบคือแบบเขาเรียกทรงเนี้ยคือ Taste ดูดิน่ารักมากอย่ายิ้มเต้งน่าเอ็นดูอ่ะมีแฟนปะเนี่ยไม่มีก็ได้แฟนนั่งอยู่นู้น เคยทำมากกว่านั้นไหมกับทอม เคยคบพอหลุดจากคนนั้นมาก็มีอีกคนหนึ่งก็ได้คุย ก็ลองคุยลองใช้ชีวิตด้วยกันมากสุดก็ได้แค่หอมแก้มจูบแต่ว่าลงไปข้างล่างไม่ได้แล้วทีนี้เป๋ละก็รู้สึกว่ารักไม่ได้อยากแบบมีอะไรด้วย อยากงั้นขอถามตรงๆเป็นเพราะว่าพี่ไม่ได้ชอบอวัยวะเพศตรงนั้นเปล่า ไม่ได้ชอบ โอเค แต่ชอบ feeling ของ ใช่ การเลิฟใช่ไหม ใช่ แล้วที่ชอบที่เพศอวัยวะเพศคือชอบ ในอัมเบรล่าของการชอบแบบเรื่องเพศอ่ะมันมีเหมือนกับว่าสิ่งที่ฉันอยากจะเป็นสิ่งที่ฉันดึงดูดเซ็กชวลี่สิ่งที่ฉันอยากมีความรักด้วยมันจะมีหลายแคตตากรีมากซึ่งเหมือนกับพี่เหมือนกับว่าชอบในความโรแมนติกจะเป็นทอมก็ได้จะเป็นผู้ชายก็ได้แต่ถ้าเกิดเป็นตรงนั้นที่เป็นความเซ็กชวลจะชอบเป็นแบบว่าอวัยวะเพศผู้ชายตรงนั้นโอเค ขอให้มีอวัยวะเพศผู้ชายมีไข่มีแอสรูแอสอะรู้แล้วใครไม่มีแล้วไม่มีเขาพูดเหมือนกับว่าอ๋อมีแค่ผู้ชายที่จะมีลูกใช่เหมือนกับผู้หญิงเราก็มีพอมาเริ่มจากการชอบทอมณปัจจุบันมันก็เลยมีวัฒนาการเป็นการชอบเก้งแบลไปชอบได้ไงมีโมเมนต์อะไรที่ไปชอบไม่มีรู้สึกเองว่าอุ๊ยเก้งน่ารักจังเมื่อก่อนรำคาญซึ่งอย่างเงี้ยเป็นเก้งอะมีเยอะก็เลยชอบทรงเนี้ยผอมๆน่ารักหมีขาวๆอะไรเงี้ยหวานชอบเลยมีอะไรด้วยได้แปลว่าตอนนี้สเปคคืออะไรคะผู้ชายทอม
แล้วก็เก้งที่เป็นไอ้เต้า ชีวิตของพัมกินเนี่ยมันมีขึ้นมีลง อะไรตีเหรอ แล้วมันมีพีคสุดแล้วก็หายไป อืม ช่วงนั้นเกิดอะไรเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ ช่วงนั้นเนี่ยมันเกิดมรสุมด้วยดราม่าด้วย อืม โควิดด้วยยาเสพติดด้วย มันก็เลยทำให้ชีวิตเราอะตกต่ำลง แล้วเราก็ดีดตัวเองขึ้นมาได้ อยากรู้ว่าไปใช้ยาเสพติดได้ยังไง หรือเป็นมันเกิดขึ้นได้ยังไง มันเกิด แล้วแบบ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมากหมายถึงว่าเรามีเพื่อนกันแนะนำพอเพื่อนแนะนำปุ๊บเราก็ลองพอลองทีนี้ติดแต่ว่าไม่รู้ตัวก็ใช้มันมาเรื่อยๆ จนกระทั่งมาเจอปัญหาชีวิต ทุกอย่างมันก็เลยพังท ชีวิต ลาย เปลี่ยนไปยังไงคะคืออันนี้เราสอนเป็นวิทยาการ วิทยาทานนะ วิทยาทานคือแบบว่า เล่า อยากรู้ว่าพอไปติดแล้ว มีอะไรเปลี่ยนแปลงในชีวิตเราที่ทำให้มันตกต่ำลงอ่ะ ข้อแรกเลยนะ แค่ไม่ใช่สนุกเพราะว่าคนคิดว่าอุ้ย ใช่ มันดีมันสนุกอย่างเงี้ยตอนแรกมันอาจจะสนุกก็ได้ สนุก แต่ว่าพอไปหลังๆมันเป็นยังไงคะมัน ชีวิตมันพังหมายถึงว่าจากเงินเก็บที่มีเงินเก็บที่มีเยอะๆอะหายหมดเลย เพื่อนคนรอบข้างหายหมด เพื่อนรอบข้างที่แบบคอยให้งานก็ไม่เหลือแล้ว เราก็เลยต้องเลิก ที่เขาไม่ให้งานเนี่ยเป็นเพราะว่าเราโชว์อัพแบบเมา ใช่ หรือเปล่าหรือยังไงมันจะเป็นฟิลไหนคะแบบพี่เล่าให้ฟังมันเป็นซิจูเอชันที่เขาเห็นแบบว่าโอ้โหมาได้ยังไงทำงานอย่างนี้เนี่ย คือเวลาเราออกจากบ้านมันก็จะมีอาการแบบแปลกๆ คนที่เสพยามันจะมีอาการแบบอาการมันจะฟ้องเลยว่าอ้าวไอคนนี้ใช้มาแน่ๆอะไรเงี้ยมันก็จะมีอาการจนแบบไปทำงานไม่ได้ จนไม่อยากออกไปทำงาน จนเก็บตัวเงียบ แล้วมันก็กลายสะสมจนกลายเป็นโรคซึมเศร้า แต่เราแบบหนีรอดตรงนั้นออกมาได้ เพราะว่าเราก็มีเพื่อนนี่แหละที่ดึงกลับมา แต่เพื่อนไม่ได้ยื่นมือมานะคือเพื่อนเราก็จะมีวิธีของเขาอะว่าแบบอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมัน ถ้ามันคิดได้มันจะกลับมาเอง แต่โชคดีที่เราคิดได้เราก็เลยตัด Fun fact ยาบ้าเป็นสารเสพติดในรูปแบบเม็ดที่มีหลายสี เช่น สีน้ำตาล สีชมพู สีเทา สีเหลือง และมีสัญลักษณ์ตัว M PG WY อยู่บนเม็ดยา ถึงแม้การเสพยาบ้าจะช่วยให้มีความสุขมากขึ้น แต่ก็ทำให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพเมื่อเสพเป็นเวลานาน เช่น ก้าวร้าว หงุดหงิดง่าย หวาดระแวง วิตกกังวล ไม่อยากอาหาร อ่อนเพลีย ไม่มีแรง จังหวะหัวใจเต้นผิดปกติ ความดันโลหิตสูง ใจสั่น นอนไม่หลับ มันจะเริ่มยังไงคะอันนี้แค่อยากรู้ว่าในติดเลเวลไหนติดเลเวล เลเวลหนักเลยตัวแม่เลย ยังไงตัวแม่คนไม่รู้อ่ะ อีกเวลหนึ่งคือค้าแล้ว แล้วหนักคือใช้ทุกวัน ทุกวัน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยหนึ่งคือเงินหมดแล้ว ใช่ แล้วมันเป็นวันไหนที่เราคิดได้พวกการเลิกไปวันต่อวันไม่ได้ง่าย ช่วงโควิดด้วยมันไม่มีงานแล้วทุกคนต้องอยู่บ้าน มันเป็นช่วงหนึ่งที่เราคิดถึงเพื่อน มองดูโทรศัพท์อุ้ยทำไมเขาอยู่ด้วยกันเราไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นนะอ๋อเพราะเราเป็นแบบนี้ไง เราไปอยู่ตรงนั้นไม่ได้ นี่แหละคือจุดที่เราทำให้เราเลิก เราร้องไห้เลยไหมหรือ ร้องไห้ เป็นฟีลแบบ บ้าไปเลยจะตัวตายไงจะกระโดดกระโดดตึกกินยาแก้แพ้100 เม็ดกินไปเลยตัวชาแล้ว Fun fact หลายๆคนอาจจะเคยเห็นผ่านตากันบ้าง จากในซีรีส์หรือในละครที่มีการกินยาพาราในปริมาณที่มากเพื่อจบชีวิตตัวเอง แต่ในความเป็นจริงแล้ว หลังจากที่เรากินยาเราจะไม่ได้เสียชีวิตในทันทีนะคะ แต่จะมีการออกฤทธิ์ของยาถึง 4 ระดับด้วยกัน ระยะที่ 1 ภายใน 24 ชั่วโมง จะเริ่มมีอาการคลื่นไส้อาเจียนและมีเหงื่อออกตามร่างกาย ระยะที่ 2 ช่วงเวลา 24 ถึง 48 ชั่วโมง อาจจะมีอาการปวดท้อง แต่ในบางรายอาจจะมีอาการดีขึ้นและกลับมาเป็นปกติได้ค่ะ ระยะที่ 3 ช่วง 72 ชั่วโมงถึง 96 ชั่วโมง ผู้ป่วยที่กินยาพาราเกินขนาด จะมีอาการที่ชัดเจนคือตัวเหลืองตาเหลือง อาจมีอาการตับอักเสบ ตับวายไตวาย และเสียชีวิตได้ ระยะที่ 4 ในช่วง 4-14 วัน หลังกินยาพาราเกินขนาด ผู้ป่วยอาจจะหายเป็นปกติ หรือมีพยาธิเหลืออยู่บ้าง ตามความรุนแรงที่เกิดขึ้นค่ะ โดยวิธีป้องกันเบื้องต้น หากมีคนรอบตัวที่กินยาพาราเกินขนาดคือ 1. การทำให้ผู้ป่วยอ้วก เพื่อให้ยาออกจากร่างกายให้เร็วที่สุด 2. การล้างท้อง ต้องทำด้วยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น โดยการใส่ท่อทางปาก ให้ปลายสายยางอยู่ที่กระเพาะอาหาร แล้วทำการดูดสิ่งต่างๆขึ้นมา และใช้น้ำล้างกระเพาะอีกทีค่ะ มันไม่ดีนะหมายถึงว่าการฆ่าตัวตายชีวิตเราเกิดมาแล้ว1ชีวิตนะชีวิตเราก็เหมือนนาฬิกามันไม่มีการเดินย้อนหลังมันมีแต่การเดินหน้าฉะนั้นเนี่ย joy my life อยากมีชีวิตแบบไหนให้ตั้ง mindset กับตัวเองในทุกเช้าแบบนั้น ส่งพลังบวกให้คนอื่นอย่าส่งพลังลบให้คนอื่น และอย่ารับพลังลบกลับมาไว้ที่ตัวเองด้วยจะไม่ดีอันนี้เป็นแนวคิดของความกินในทุกวันนี้แบบอยากรู้วิธีการ move on จากยาเสพติดอ่ะ โอเค คือหลายคนจะถามว่า move on จากผู้ move on จากคนที่เรารักยังไง อันนี้ move on จากสิ่งที่สารที่เราแบบให้ความสุขเราของเรานะมองหาสิ่งที่มันจะมาทดแทนกับสิ่งนั้นก่อนเราชอบอะไรชอบกินเราก็บอกตัวเองเลยว่าถ้าเราเอาเงินตรงนี้ไปกินในสิ่งที่เราอยากกินอ่ะเราจะกินแพงแค่ไหนก็ได้นะ2เราชอบนอนก็นอนไปสินอนอยู่บ้านเปิดแอร์ก็กินแล้วก็นอนแค่นั้นเลยเราก็ค่อยปรับจนเลิกได้แล้วก็ตัดออกไปเลยมันอยู่ที่ใจนะทุกอย่างมันอยู่ที่ใจล้วนๆเลยพอค่ะคุณแม่หยุดไม่งั้นจะเสะตุ้มเล้งบ้าลึกออกละช่วงนั้นมันจะมีข่าวที่ว่าเป็นโควิดแล้วต้องไปนอน
ข้างถนนไม่มีโรงพยา ใช่ บาล เคยได้ยินเหมือนกัน เรารับสภาพตัวเองไม่ได้ถ้าต้องเซตุ้มเล้งไปขนาดนั้นน่ะก็เลยแบบโอ้ไม่ได้นะต้องหยุดละกลับมาเป็นมนุษย์ปกติให้ได้ก็เป็นภาพสะท้อนให้เห็นว่ามันเซตุ้มเล้งไปใหญ่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยากรู้โมเมนต์ที่เรากลับมาหาเพื่อนหรือว่าการเชนตัวเองอะมันเป็นยังไงกับเฟรนด์ชิพที่เราได้กลับมาคือมันต้องไปบิวความเชื่อใจใหม่ไหมหรือว่าอะไรมันเป็น โชคดีที่เพื่อนอ่ะแอบดูอยู่ห่างๆหมดเลยเพราะเพื่อนหนึ่งอธิบายก่อนเพื่อนเนี่ยเป็นคนดังหมดเลยเอแคร์แก๊งพี่มิกพี่นัทพี่ตูนอะไรอย่างเงี้ยเขาใช้แอคเคาท์ปลอมมาแอบดูเราตลอดเหมือนวันหนึ่งที่เขาเห็นว่าเราปกติละเอแคร์ก็เลยทักมาเอแคร์เนี่ยต้องขอบคุณเอแคร์เลยที่ดึงเรากลับมาเริ่มมาทำผมอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะเอแคร์บอกว่าหล่อนเป็นคนมีฝีมือหล่อนกลับมาเถอะอะไรเงี้ยก็กลับไปทำเอแคร์นั่นแหละคือจุดประกายที่ได้กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งตรงนี้แล้วพอวันแรกที่กลับมาทำงานอ่ะก็คิดได้เลยว่าโอเคตรงนี้แหละคืออนาคตของเราต่อไปละฉะนั้นก็ไม่มีอะไรจะต้องไปคิดถึงยาเสพติดอีกเลยงั้นฉะนั้นอยากจะฝากถึงคนที่กำลังยุ่งอยู่หรือกำลังจะเข้าไปยุ่งนะออกห่างเถอะที่เขาเรียกว่ายานรกอ่ะอันนี้ของจริงคิดแบบชาวบ้านง่ายๆเลยไม่อยากไปเป็นยังไงก็อย่าไปยุ่งอย่างนั้นเห็นว่าครอบครัวพี่ไม่สนับสนุน ใช่ การเป็น LGBTQ ไปไหนอะ ยืนคุยกันคุยได้ไม่ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนว่า140 โล โอเค นั่งอยู่บนเนี้ย ใช่ว่าคุย อย่างนี้ได้คือครอบครัวไม่ได้สนับสนุนแต่ว่าเขาก็ช่วยเราเต็มที่นะอันนี้ก็ต้องแก้ข่าวให้เขาด้วยแก้ข่าวเขาด้วยคือหนึ่งระหว่างที่เราออกมาใช้ชีวิตเองเนี่ยเขาก็ส่งค่าเทอมให้แต่ว่าเหมือนว่าเขาก็ไม่ได้สนับสนุนให้เราไปเรียนคณะการศิลปะการแสดงเขาเข้าใจว่าถ้าคนไทยเป็นข้าราชการชีวิตจะเลิศเราไม่ได้เชื่อแบบนั้นไงเราก็เลยดื้อเราก็เลยบอกว่างั้นขอมาดูแลตัวเองพอดูแลตัวเองเสร็จปุ๊บวันหนึ่งที่เราล้มเนี่ยครอบครัวก็ยังช่วยก็คือเหมือนเขาก็ดูแลเรามาสักพักนึงจนเขาแบบไม่ไหวแล้วมั้งเขาก็เลยปล่อยมือแต่เหมือนก็แบบว่าในช่วงที่เขาเห็นว่าเราแบบทำงานได้แล้วเขาก็โอเคกลับมาคุยเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยแต่อยากรู้ว่าความเจ็บปวดที่สุดคือเขาไม่ยอมรับเราใช่ไหมใช่เขาไม่ยอมรับเราคือไม่มีแพลนณตอนนี้ถ้าเกิดเขามาโพสต์เราในวันหนึ่งอะเราจะพร้อมแบบโอเคอยากฟังหรือว่าเธอมีอะไรจะพูดกับฉันไหมไม่เป็นซึมเศร้าไงขยับหน่อยนะเล่าฟังได้ละโอเคคือไม่ได้พร้อมจะกลับไปเพราะว่าก็ซึมเศร้าเพราะเรื่องนี้แหละเคยไปหาหมอซึมเศร้าตั้งแต่ตอนไหนก่อนจะโควิดเก็บตังค์ไป1,500 บาทจำได้ลงมาพระราม9นัดหมอไปหาหมอก็ไปนั่งคุยกับเขาถามเลยว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ก็เล่าตั้งแต่เด็กเลยว่าอ๋อแม่เอาไปอยู่คนนู้นคนนี้เนาะแม่เอาไปอยู่กับป้าเนาะแล้วช่วงไปอยู่กับป้าเนี่ยเป็นช่วงที่แบบเราไม่ได้อยากไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยสะสมว่าอ๋อนี่แหละคือซึมเศร้าจนเป็นแพนิคอะไรไปเรื่อยเลยไปหาหมอที่ไปมันไม่ได้แพนิคเป็นแค่ซึมเศร้าหมอบอกเป็นทำไมหมอถึงคิดว่าเราเป็นแพนิคคือเราไม่รู้สึกว่าเราเคยมีอาการหรอหรือไงเราจะกลัวช่วง6 โมงเย็นที่บ้านอ่ะมันเป็นเวลาที่ทุกคนมานั่งกินข้าวด้วยกันอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ชอบเวลานั้นโควิดอ่ะไม่ชอบ6 โมงเย็นเลยเพราะเราต้องอยู่คนเดียวจนกระทั่งตอนนี้เริ่มชอบละเพราะมันเหมือนเรามีงานเรามีแบบมันมีสื่ออื่นเข้ามาให้เราแบบลืมเรื่องนั้นไปจนรักษาได้ด้วยตัวเองก็ทุกอย่างแหละรักษาได้ด้วยตัวเองอย่างที่บอกแต่ตอนแรกอาจจะดีนะที่พี่ไปหา help ที่เขาช่วยเราหาเลยให้ direct ทางเราอ่ะคืออยู่แล้วถ้าเกิดเราต้องช่วยตัวเองเข้าไปด้วยว่าเราต้องไปทางไหนแต่ว่าการที่เราไปคุยกับ professional เขาจะแบบเขามีวิธีพูดนะวิธีพูดแล้วเขาจะบอกเราบางอย่างที่เรามองไม่เห็นเองอ่ะเพราะอยู่ตัวเองเขาบอกว่าเธอเป็นแพนิคนะไปก่อนแล้วจะไปเถียงเขาค่อยไปเถียงก็นะก็ดีกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะก่อนสายเกินแก้บางคนปล่อยให้แบตชีวิตตัวเองหมดรีบไปชาร์จก่อนถ้าเกิดคนอยากจะเข้าลูกค้าต้องเข้าอะไรแบบไหนเข้าได้ทาง IG TikTok IG เนี่ยpumpkin _77คือเขาทำได้ทุกอย่างเลยแล้วยิ่งเขาขายของเนี่ยคนชอบถูกเพราะฉะนั้นถ้าเกิดลูกค้าอยากเข้าเนี่ยพี่จะเน้นแบบขายของอะไรยังไงที่พี่แบบถนัดไหมของกินได้ของกินคลินิกทำศัลยกรรมได้คลินิกทำผิวได้อสังหาได้ที่พักได้อะไรก็ได้ที่อยากให้เราช่วยแบบเป็นตัวแทนประชาชนไปทดลองได้แล้วก็มีรับไลฟ์สดด้วยขายของไลฟ์สดตอนนี้กำลังมาใช่ดิฉันก็เหมือนกันนะคะใครสนใจไลฟ์สดขายเต็มไปด้วยรักมีแพ็คคู่นะแพ็คคู่นะไลฟ์สดลูกค้าเข้าได้เลยโอ้วันนี้ขอบคุณมากสนุกมากเลยดิฉันสนุกมากที่แบบมาแชร์ต่างๆตั้งแต่เรื่องราวกอล่ามเรื่องราวทั้งจริงคุณแม่ทั้งขึ้นทั้งลงชีวิตนะคะสนุกมากนี่คือชีวิตมนุษย์แหละเนาะจริงใครที่ดูไปจะบอกว่าอะไรที่เราทำแล้วมันอาจจะเป็นทางที่ไม่ดีเนี่ยก็ไม่ควรทำตามอะไรที่แบบว่า
เป็นทริคของเราเช่นอะไรก็ล่ามอยากทำก็แล้วแต่ จริง นะคะ ก็ฝากไปตามนะคะคุณพัมกินด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนคลับรายการติช่าด้วย ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ใครที่ชอบเอพิโซดนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีความหมายต่อช่องเรามาก คือบอกเลยนะ ถ้าเกิดดูอ่ะเราตั้งใจทำมันมากแล้วก็คุยตั้งใจเดียวแขกหลายๆอย่างเลย แค่คอมเมนต์บอกว่าสนุกหรือแชร์ให้เพื่อนดูนี่คือเราก็แฮปปี้มาก จริ แล้ว ง เพราะฉะนั้นขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกัน EP หน้าค่ะบาย สาวๆ เคยเป็นไหมคะ ตอนเป็นประจำเดือนแล้วใส่ผ้าอนามัยเนี่ยรู้สึกเปียกแฉะเลอะอับไม่สบายตัวสุดๆ เลยค่ะใช่อีกทางเลือกหนึ่งมาแนะนำนะคะ นี่คือถ้วยอนามัย Flow Days ค่ะ เป็นถ้วยที่ทำมาจากซิลิโคนทางการแพทย์ 100% นะคะ จะเป็นการพับไปอย่างนี้ใส่เข้าไปในช่องคลอดนะคะ แล้วมันก็จะเปิดเป็นการรองรับเลือดค่ะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าเจ็บเพราะว่าซิลิโคนเนี่ยเป็นซิลิโคนนิ่มค่ะ พอใช้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ดึงออกมาเทเลือดทิ้งนะคะแล้วก็ทำความสะอาดค่ะ ข้อดีของตัว Flow Days นะคะก็คือเป็น reusable ค่ะนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยประหยัดทั้งเงินประหยัดทั้งเวลาแถมยังลดขยะไปได้เยอะมากเลยค่ะและที่สำคัญนะคะไม่มีกลิ่นเลยค่ะเพราะว่าเลือดเนี่ยไม่ได้สัมผัสกับอากาศหรือว่าแบคทีเรียนะคะทำให้คุณเนี่ยมั่นใจได้ตลอดทั้งวันค่ะไม่ว่าคุณจะไปว่ายน้ำเล่นเต้นโยคะอะไรก็แล้วแต่นะคะใช้ชีวิตแบบอิสระแล้วก็มั่นใจกับถ้วยอนามัย Flow Days ค่ะสามารถติดตามโซเชียลมีเดียของเราได้นะคะทาง Instagram แล้วก็ TikTok นะคะ Flow Days แล้วก็ Line นะคะ @Flow Days เว็บไซต์ค่ะ myflowdays.com Flow Days live with confidence สมมติว่าถ้าเกิดเราอมไปแล้วอะเราไปลองตรงตูดอะมันเป็นฟีลลิ่งไหนเนี่ยเราต้องดูแบบเชิงเขาไหมว่าเขาอยากให้เราทำไหมมันต้องดูยังไงอะ คุยเลยคุยถามเลย ทำไง บอกขอได้ไหมอะไรเงี้ย แล้วเขาก็จะบอกได้มาติกูได้ หรือถ้าเกิดไม่สะดวกเขาบอกเราไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ย ใช่ก็จะเป็นฟิลนั้น แต่ส่วนมากก็บอกได้คุณแม่มาหนุ่มออม แล้วมัน อยากลองบางทีจะมีอยากลอง เหรอ มันจะมีอยากล แล้วเรา อง มันมีเทคนิคทำยังไงอะมันเลียยังไงอะมันทำยังไง เลียได้เลยแล้วก็แบะออกก่อนแล้วเป่าก่อนมันจะมีเป่ายิ่งเป่าเขาจะยิ่งดิ้นสมมตินี่คือรอบดวงจันทร์ใช่ไหมเราเป่าเลยเป่า ให้ลมมันไปลงก่อนแล้วเราค่อยเริ่มจากขอบมันจะมีขอบตูดเนาะแล้วก็เลียก่อนแล้วเลียไปอย่าไปถึงตรงนั้นก่อน แปลว่าสมมตินี่คือตูดใช่ไหม เรา ก็คือเราต้องแหวกมันออกก่อน บีออกบางคนต้องบี พี่สุตรงหรือเรา ได้หมดเลยรอบแต่ต้องใกล้ไม่ไกลมาก ให้เขาได้รู้สึกใช่ คนที่ต้องทำงั้นจับไว้หรอ ใช่ต้องจับไว้เขาก็จะมีแบบเสียง ไม่รู้แค่รู้อะฮะ ใช่แล้วเราก็เลียได้เลย